ก็ชอบไปนั่งกิน แล้วร้านหม่าล่าแบบว่าเปิดแบบดึกยันเช้าอ่ะ อืมคือทุกคนแบบการกินคือสู้มาก ได้ นั้นเดี๋ยวปล่อยให้เดวี่เปิดคอนต่อนะคะ เป็นดีเจเปิดไฟสีรุ้ง นี่ก็แกะของขวัญอยู่ ลูกแก้วแกมขวัญไม่เสร็จอีกเหรอ ใกล้แล้ว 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 แต่ว่าบ้านลูกแก้วอยู่ใกล้เดวี่นะคะทุกคนใกล้กัน ใช่ นี่ไงวันไหนก็กลับด้วยกันได้ เดี๋ยวไปส่งแหละไปส่ง โอ้ย ขอบคุณค่ะ แอบไปบ้านลูกแก้ว เห็นไหมล่ะเห็นไหม บ้านลูกแก้วนะ ไม่รู้ว่าบ้านลูกแก้วอยู่ไหนเอางี้ จบ อืม เพราะว่าลูกแก้วเคยบอกรอบหนึ่งคือมันใกล้กันแบบไม่ได้ไกลกันเลยอ่ะ อืม ใกล้มาก มีแต่พี่อันดาดีเคยไป ไม่พี่อันดาก็ไม่เคยมา จริงเหรอ จริง พี่อันดาไม่เคยไปเหรอคิดว่า ไม่ พี่ เค อันดาย อ๋อ ไม่ คือแค่ตอนนั้นไปทำคอนเทนต์ไงแล้วพี่มดพี่แบงค์อะไรเงี้ยมารับ อ๋อ เฉยๆ ไม่เคยมา ได้ไว้เจอกัน อุ้ยมีแต่คนเตือนพี่เดวี่เป็นมิตรภาพ ก็เป็นมิตร ใช่ ได้ค่ะ ไม่ใช่ ว้า แต่เป็นมิสยู เป็นมิสยูเนี่ยเขาธรรมดาที่ไหน ก็คิดถึงไม่ได้เจอแบบเพื่อนๆคอสมอไง เออใช่คิดถึงเพื่อนๆเหมือนไม่ได้เจอนานแล้ว ก็ตั้งแต่คอนเสิร์ตไม่ได้เจอใครเลย โอเค จริง ไว้คุยกันวี่เจอกันอีกทีวันที่เท่าไหร่นะ เดี๋ยวเราจะเดี๋ยวนี้ ไว้เจอกัน see you take care บ๊ายบาย bye เอ้ยเมื่อกี้พูดถึง เรื่อง อะไร แค่วิซี่หรอไม่พอต้องมี ต่อ ได้ค่ะ อู้ขอบคุณนะคะเอ้ยรู้ว่าลูกโลกห่วงมาก เข้าใจแล้วจะนอนเร็วแล้วจะพยายามไม่กินดึก แล้วก็จะรีบขับรถกลับบ้านตรงเวลาอย่างปลอดภัย แล้วก็จะทำผลงานดีๆนะให้ลูกโลกดู ขอบคุณนะคะ ลูกโลก care about me so much so I was saying that alright ขนม I will go home on time safely drive safely home will sleep earlier and everything หลับคาไลฟ์ได้หลับเลย Is it you chocolate from Japan Tokyo
โตเกียว ได้ค่ะ เดี๋ยวขอแกะเสร็จแล้วก็จะไปนอนแล้วช็อกโกแลตนะคะ เดี๋ยวแกะไว้กิน from Japan แล้วก็กิฟแมวน่ารัก I like your shirt but I like you more thank you ตัวตึงข้างหลังใช่ แบ๊วเลย น่ารัก น่ารักมาก โอ้ยลืมพูดซิปบ่ไหวเด้อ 1.2 million likes thank you I think it's next ได้ค่ะพักผ่อนเยอะๆนะคะ ขอบคุณนะคะชึบตัวตึงอยู่ข้างหลังจริง อู้ Powerpuff Girl ตึงได้ค่ะ น่ารักมาก นี่คืออะไร อันนี้คือที่ทากีตาร์ใช่ไหมคะ Lip Care โอ้ โอเค Yeah, LK or LK. I think it's a lip balm. Thank you. แป๊บนึงจะเสร็จแล้ว อาริกาโตโกไซมาสึจะไปจับแล้วจริง What do you mean by annoy the cat please Let my cat sleep take a rest Wow so cute ตุ๊กแกไปพักเดี๋ยวลูกโลกคุยกับเด็กเสิร์ฟเองขอบคุณนะคะแพนด้ากุ้งเราไปจับแล้ว โอ้ลูกโลกบอก4 ทุ่มครึ่งจะพยายามเชี่ยเชี่ย ให้ดูกล่องตุ๊กตาของตุ๊กตาที่ยังไม่แกะส่วนหนึ่ง อ่า เป็นไรคะ เอ้ยเก่งไหมนะ นี่ค่ะแก้ว เบ๊ะอ่ะ กล่องตุ๊กตาที่ยังไม่ได้แกะ เกณฑ์เอาละเป็นรับบทเป็นเชฟอีกแล้วเป็นคุกกี้ลูกโลกของแก้วนะคะ แบบนี้แฮนด์เมดแน่เลย ว้าว ยิ้มก่อนเปิด smile before open รักเหมือนกันค่ะชึบ